รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับวันนี้เสาฝนตกนะครับจะเอางัวออกคอกไม่ค่อยอยากออกไปไหนหรอกครับมันแฉะมันสื่นมันที่เปียกวุ้นได้ครับนี่มันแฉะว่าเฟื่องมันมีงัวกินหรอต้องจำเป็นต้องก็ออกเพราะว่ามันกับตกแห้งไปได้หรอกครับฝนมันก็ลิ่นๆนะครับก็จะเปียกสื่อหาหมองเอางัวออกปลูกในสวนเนี่ยแหละครับเพราะมีหญ้าให้มันกินอยู่เขียวอยู่ครับนี่ก็เป็นผลงานฝนตกใส่ของคืนนะครับตกใส่บ่อสระบ่อหน่อยนะครับเห็ดหน้าไว้นะครับเขาก็บ่งามหรอกเพราะมันเป็นเขาที่อายุล้นแล้วครับนะแล้วก็มาปักดำคือสิเก็บเม็ดพันธุ์มันนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วพี่นาไปเห็ดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะครับน้ำพังเลยนะครับหลายครับน้ำเดี๋ยวสิเป่งน้ำทั้งผีได้เขานี่แหละขอหน้าหน่อยก่อนเดี๋ยวหม้อเอาไปผูกข้างหน้าแล้วครับนี่จะเป็นคืมๆแน่เหมือนนี่เป็นสิเบิดมือละเบื้องส่งเบื้องละเขียวงามนะครับช่วงนี้บรรยากาศได้เลยนะครับนอนเว้นนะครับพอเห็นงานเราวันนี้นี่เป็นฟักทองนะครับปลูกไว้ดอกร้ายนะครับกินมาท่านนะครับเบิ้งเลยยังได้คล้ายพร้อมหมดแล้วนี่ฟักทองนะครับนี่เป็นบอกกบนะครับต้นนั้นเป็นพวกต้นใหม่เอามาปลูกใหม่ดีแล้วครับถึงเสาฟังเสียงกบนะเห็ดนี่มันถูกลักถูกยั้งเขาก็อยู่ได้นะครับนี่เป็นหญ้าที่ปลูกไว้นะครับแล้วก็ตัดไปส่วนหนึ่งแล้วครับตัดให้ซุปเพิ่นกินนี่แหละครับหญ้าว้าวสำหรับเลี้ยงงัวกับบัวลายปันใดนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการเฮ็ดเกษตรเฮ็ดเอาพักลงดินลงยังของทางสิร้ายอยู่เพราะว่าที่เฮ็ดลงๆก็คือมันว่าท่านได้ใหญ่นะครับนี่มันกำลังเริ่มปลูกเริ่มยังนะครับต้นพันธุ์ต้นยังก็ยังหน่อยอยู่ครับเป็นตำลึงนะครับต้นหนึ่งข้างตำลึงจะเอาปุ๋ยมาใส่ครับเป็นให้ฝนตกเลยครับมันนี่เห็นยังกระยากมันแฉะมันคืออยู่ว่าสิตอกลักไว้คือว่าสิผูกเพื่อนไว้กับกกม่วงดีสิตอกลักไว้ยันมันหลุดจะสิหลุดบ่พูดเลยนี่กสิเกี่ยวหญ้าให้ก็บ่ไหวนะครับว่ากินคักอีหลีกินเหล่าขี่นะครับว่าไผ่พื้นบ้านเฮานี่ให้เท่าไรก็บ่จักพอนะครับคาดว่าปีหน้าคือสิเป็นรูปประทับมากขึ้นกว่านี้นะครับสวนนะครับสิสร้างรายได้ให้พอสมควรนะครับพอได้อยู่ได้นะครับนี่จะมีมวลหิมพันธุ์นะครับเป็นพืชหลักนี่ครับบรรยากาศยามเช้าของสวนสามัญชนนะครับอยู่กับไผ่ครับหน้าแล้วครับแล้วจากคุณยัดข้างนี้ก็จะไปกลับไปบ้านก่อนครับรอบหนึ่งเพจเวียกทั้งบ้านค่อยออกมาใหม่นะครับ
มันกินที่แล้วครับผมจะได้ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับฝากกดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับแต่มักวิธีชาวบ้านวิธีบ้านๆคือผมนะครับขอบคุณครับผม